ต้องบอกก่อนว่า Pathfinder นะเป็นเครื่องมือบังคับเลยนะครับถ้าคุณจะใช้ Illustrator ทำกราฟิกแบบอยู่ในขั้นจริงจังก็แนะนำว่าควรจะรู้นะครับเครื่องมือ Pathfinder ถามว่าต้องใช้ทั้งหมดไหมก็ไม่จำเป็นนะแต่รู้ไว้มันก็ดีเผื่อคุณอาจจะเอาไปประยุกต์ทำงานในแบบอื่นๆที่มันหลากหลายได้แต่บางงานเนี่ยใช้ตัวเดียวนะครับบางงานใช้2ตัวบางงานใช้3เต็มที่เนี่ยผมว่าในแต่ละงานเนี่ยเราใช้ Pathfinder 5 ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับแต่โอเคในคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็มีวิธีการใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนทั้งหมดนะครับผมไปนี่เวลาเราจะเปิดใช้ Pathfinder นะครับมันจะอยู่ในเมนู Windows นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ Pathfinder นะครับมันจะมีอยู่2ส่วนคือ Shape Mode กับ Pathfinder นะครับเราเริ่มจากตัวนี้นะครับตัวแรกเลย Unite นะครับ Unite เนี่ยมันจะเป็นการรวมเชฟให้มันเป็นเนื้อเดียวกันผมจะชอบเรียกแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับผมทำให้เป็น2สีแตกต่างกันพอผมเลือกไปปุ๊บกด Unite เห็นไหมครับมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยชิ้นไหนอยู่ด้านบนมันจะกลายเป็นสีนั้นนะครับถ้าผมสลับมาเอาสีแดงอันเนี้ยนะครับแล้วไปกด Unite เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นสีนั้นตัวนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละน่าจะใช้กันบ่อยนะครับ Unite ตัวที่2คือ minus front นะครับ minus front คือจำง่ายๆเลยครับบนตัดล่างชิ้นที่อยู่ด้านบนจะตัดชิ้นที่อยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับนะแต่ผมเอาชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับไม่ว่าชิ้นด้านบนจะเป็นเชฟอะไรก็ตามนะครับคอนเซปต์ของมันก็บนตัดล่างง่ายๆนี่ครับนะครับตัวที่3นะครับ intersect นะครับ intersect เนี่ยจะเหลือส่วนที่ซ้อนกันอยู่นะครับเปลี่ยนเชฟบางนั้นจะได้นึกภาพออกแบบนี้นะครับถ้าผมเลือกทั้ง2ชิ้นใช่ไหมครับส่วนที่ซ้อนกันอยู่คือส่วนไหนส่วนนี้ถ้าคุณไปเลือก intersect นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมชิ้นที่4นะครับexclude นะครับ exclude ก็คือตรงข้ามกับ intersect นะครับ intersect จะเหลือส่วนที่ซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น exclude มันจะเอาส่วนที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยออกนะครับอันนี้ไม่ใช่สีขาวนะมันจะทะลุไปเลยครับทะลุเห็นข้างหลังไปเลยนะในส่วนของ Shape Mode มันจะมีอยู่4อันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปที่บรรทัดล่างเนาะใน Shape Mode เนี่ยสมมุติผมจะยกตัวอย่างการทำงานจริงที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือ Unite ใช่ไหมครับถ้าผมจะวาดเมฆเนี่ยผมก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมครับกลมๆนี่ครับเนาะรวมเชฟแล้วก็ไปอยู่ในเนี่ยครับก็จะเป็นรูปร่างเมฆminus font บนเจาะล่างนะครับถ้าผมมาแบบนี้อยากทำจันเซี่ยวนี่ครับบนเจาะล่างเห็นไหมหรือผมอาจจะทำเป็นเชฟแบบนี้ก็ได้ครับวาดวงกลมมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นคนละสีกันนะอันนี้เป็นไอติมเนาะผมก็วาดมาแบบนี้เลือก2ชิ้น minus font เห็นไหมทำเป็นรอยกัดนะครับอะไรประมาณนี้นะอันที่3ก็ intersect สมมติว่าผมวาดเป็นวงกลมมาแบบนี้นะครับเอา2วงกลมซ้อนกันผมก็ไปกด intersect ปุ๊บนะครับก็จะได้เชฟลักษณะนี้มานะครับผมก็อาจจะเอาไปใส่วงกลมเสริมก็จะเป็นไอคอนดวงตาเนาะนะครับในส่วนของ exclude เนี่ยสมมติว่าผมทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ
Copy มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เลือกทั้งคู่เอาไว้แล้วก็ไป exclude นะครับปึ๊บมันก็จะได้เป็นเชฟลักษณะนี้นะเพราะว่ามันจะตัดตรงกลางออกใช่ไหมครับเนี่ยก็จะได้เป็นซิมโบลเป็นไอคอนแบบหนึ่งขึ้นมานะครับนะคือถ้าผมไปใช้ Unite ก็จะอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับถ้าไปใช้minus front ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นอะไรนะ intersect ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ความพิเศษของตัว Shape Mode 4 อันนี้นะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือปุ่มนี้ expand นะครับเวลาคุณเลือกทั้ง2ชิ้นเนี่ยนะครับแล้วคุณไปกดอยู่ในใช่ไหมครับโอเคมันก็จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันให้แหละแต่ทีนี้ผมย้อนกลับนะเอาคนละสีดีกว่าจะได้เห็นชัดนะถ้าผมกด alternate ค้างไว้แล้วค่อยไปคลิกอยู่ในจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับปุ่มนี้จะขึ้นมา expand มันจะกลายเป็น compound shape นะครับก็คือมันเหมือนจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแบบนี้แต่มันยังสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะครับสมมุติว่าผมใช้ลูกศรขาวคลิกนะครับเห็นไหมมันจะไม่ได้รวมเป็นเนื้อเดียวกันสัทีเดียวแม้ว่าถ้าเราเอาลูกศรดำเลือกนะครับมันก็จะรู้ว่ามันเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันก็ตามนะแต่ถ้าผมใช้ลูกศรขาวเลือกสามารถแก้ไขได้เห็นไหมครับแต่ถ้าคุณโอเคสมมุติว่าผมปรับเป็นแบบนี้ผมอยากให้มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันโดยให้มันเป็นเชฟแบบนี้ผมก็ค่อยมาคลิกแล้วก็ไปกด expand นะผมเลือก2ชิ้นแล้วกด alternate ค้างไว้ปุ่ม alternate นะแล้วผมก็ไปคลิกที่ minus front ปึ๊บอันนี้จะเห็นชัดคุณคลิกพื้นที่ว่างมันก็เหมือนกับมันตัดไปแล้วใช่ไหมแต่เวลาคุณคลิกเนี่ยเห็นไหมครับโครงมันยังอยู่นะเพราะมันเอาไว้ให้คุณสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ผมใช้ลูกศรขาวคลิกนะครับเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นสีขาวนะมันถูกเจาะไปแล้วแต่ผมจะเลื่อนมาดูนอกอาร์ตบอร์ดมันถูกเจาะไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเพียงแต่ว่ามันยังเหลือโครงเอาไว้เพื่อให้คุณมาแก้ไขได้นะครับสมมติว่าคุณอาจจะพอใจกับแบบนี้นะครับคุณก็คลิกมันแล้วก็ expand นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะการกด alternate ก่อนนะครับมันจะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับตัวที่3ก็เหมือนกันเนี่ย intersect ผมคลิกไปใช่ไหมครับปึ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้ผมกด alternate ก่อนแล้วค่อยคลิกมันก็เป็นเหมือนกันแต่มันยังเหลือโครงไว้ให้เห็นไหมเหลือโครงไว้ให้เพื่อที่ปรับแก้ได้แล้วคุณก็ไป expand มันก็จะเอาไอ้โครงนั้นกำจัดออกไปให้หมดให้กลายเป็นเชฟเบสิกทีนี้มาพูดถึง6ตัวล่างตัวนี้จะชื่อว่า divide นะครับ divide ตรงนี้หลายคนก็น่าจะเคยใช้มาบ่อยพอสมควรมันจะตัดเชฟที่ซ้อนกันเนี่ยออกเป็นส่วนๆนะครับไม่ว่าคุณจะสร้างขึ้นมากี่ชิ้นก็ตามนี่สามารถทำได้หลายชิ้นพร้อมกันเลยนะนี่ครับผมก็ลากคลุมไปนะแล้วก็ใช้ divide ปึ๊บนะครับใช้ลูกศรขาวคลิกแยกออกนะครับทำแล้วมันจะอยู่ในสถานะกรุ๊ปกันนะครับเวลาคุณใช้ลูกศรดำคลิกเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดนะคุณต้องคลิกขวาอันกรุ๊ปหรือไม่ก็ใช้ลูกศรขาวเนี่ยจับแยกออกแบบเมื่อกี้ครับหรือผมจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมใช้สโตรกมาขั้นแบบนี้เลยนะครับผมก็ไปกด divide ปุ๊บด้วยความที่มันตัดออกเป็นส่วนๆไปเลยนะครับแล้วก็จะมาเล่นเชฟอะไรแบบนี้ได้ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ trim trim เนี่ยมันก็จะมีความคล้าย
กับ minus font อยู่บ้างนะครับสมมติว่าผมมีอะไรแบบนี้ถ้าผมเลือกไปแล้วก็ใช้ตัว minus font ใช่ไหมครับมันก็คือบนเจาะล่างเนาะบนเจาะล่างเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นรูทะลุไปแต่ถ้าผมไปใช้ trim นะครับมันก็เจาะเหมือนกันนะใช้ลูกศรขาวนะครับคลิกพื้นที่ว่างก่อนแล้วค่อยมาคลิกอันนี้แล้วก็ดึงออกมาไอ้ตัวนี้มันก็คือถูกเจาะเหมือนกันเห็นไหมเพียงแต่ว่ามันเจาะแล้วไอ้ตัวที่อยู่ด้านบนจะยังอยู่ถ้าเป็น minus font มันจะหายใช่ไหมไอ้ตัวที่ไปเจาะเขามันจะหายไปเลยแต่ถ้าเป็น trim มันยังอยู่พร้อมกับเจาะให้ด้วยเผื่อคุณอยากได้เชฟขนาดเนี้ยไปทำอะไรต่อก็ว่ากันไปนะครับอาจจะมาเจาะข้างล่างต่อก็ได้นะครับตัวต่อไปคือ merge นะครับตรงนี้ก็จะยิ่งมีความคล้ายกับ trim มันคล้ายกันตรงไหนถ้าผมเลือกทั้งคู่ใช่ไหมครับเราไปเลือก trim ใช่ไหมโอเคมันเจาะให้นะครับถ้าผมไปเลือก merge มันก็เจาะให้แถมตัวที่ไปเจาะเขาเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันตรงไหนถ้ามันเป็นสีเดียวกันปุ๊บแล้วคุณไปใช้ merge มันจะเป็นการรวมกันเลยครับเหมือนอยู่ในถ้ากับว่าไอตัว merge ตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติทั้ง unite กับ minus font แล้วก็ trim เนี่ยรวมอยู่ด้วยกันถ้าเป็นคนละสีมันจะเจาะนะครับแต่ถ้าเป็นสีเดียวกันมันจะรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันครับสำหรับตัวนี้นะครับ crop crop นะครับก็มันเอาไว้เก็บงานส่วนเกินที่มันออกนอกอาร์ตบอร์ดได้นะครับเก็บได้เหมือนกับ clipping mask แต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะไม่เหมือน clipping mask clipping mask มันจะคือเป็นการซ่อนใช่ไหมครับใครเคยใช้ clipping mask ก็น่าจะเข้าใจที่ผมพูดเนาะมันไม่ได้ตัดแต่ว่ามันเป็นการซ่อนแบบนี้ถ้าผมกดดูในโหมด outline มันก็ยังเห็นส่วนโครงของมันอยู่เห็นไหมคือมันแค่ซ่อนเฉยๆแต่ถ้าเป็น crop มันจะตัดออกไปเลยคือมันเก็บงานได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เห็นไหมครับแต่ไอ้ส่วนเกินเมื่อกี้เห็นไหมครับมันจะถูกตัดออกไปด้วยและส่วนที่มันซ้อนทับกันมันก็จะถูกตัดมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆเหมือนกันเหมือนคุณสมบัติ dy จำได้ไหมนะครับผมจะใช้ลูกศรขาวดึงให้ดูเห็นไหมมันซ้อนทับกันไงมันจะถูกตัดออกทั้งหมดด้วยเหมือนกันคือถ้าคุณจะเก็บงานที่มันออกนอกอาร์ตบอร์ดนะครับมันก็มีอยู่2วิธีนี่แหละถ้าคุณใช้ clipping mask มันก็เก็บให้ได้โดยที่วัตถุแต่ละชิ้นยังมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวเองซึ่งถ้าทำแบบนี้ผมจะเชียร์ให้ใช้ clipping mask มากกว่ามันยังเป็นชิ้นสมบูรณ์อยู่เห็นไหมแต่ถ้าคุณไปใช้ crop นะครับมันก็จะตัดออกไปเลยปุ้มนะครับในส่วนของตัวนี้ outline นะครับมันก็จะทำให้เชฟที่เอามาซ้อนกันเนี่ยเปลี่ยนคุณสมบัติไปเป็นสโตรกนะครับแล้วถ้ามีส่วนไหนที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะตัดออกให้โดยอัตโนมัติก็จะมีความสามารถของ dy เข้าไปด้วยแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเชฟที่ผมวาดไว้นะผมจะจัดให้อยู่ตรงกลางก่อนก็จะเป็นแก้วกาแฟใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเชฟที่มันมีความเหลื่อมกันแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราวาดซ้อนทับกันเนาะนี่ผมก็เลือกไว้แล้วก็ไปคลิกนะครับเอาไลน์บุ้มอันนี้ผมเดาว่าเขาจะทำให้เราเห็นแบบแค่บางๆเล็กๆนะครับเพื่อที่จะให้เราไม่งงคือถ้าจะทำให้มันหายไปเลยเดี๋ยวเราจะงงว่าหายไปไหนส่วนไหนมันเป็นส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นเส้นแบบเล็กๆแบบนี้คุณก็เลือกเอาไว้ไปที่สโตรกนะครับสโตรกเพิ่มความหนาให้มันมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับทีนี้ส่วนไหนที่คุณไม่เอาจะใช้ลูกศรดำคลิกแล้วก็คลิกขวานะครับอันกรุ๊ปก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะถูกตัดออกเป็นส่วนๆอยู่แล้วนะครับเนี่ย
ตรงนี้มันเกินมาหน่อยก็มีเกินมาหน่อยแบบคือมันจะตัดไปตามส่วนที่มันซ้อนทับกันนะครับมันอาจจะมีบางส่วนที่มันเกินมานิดหน่อยคุณก็ต้องแต่งเอานะหรือคุณอาจจะผมย้อนไปที่เชฟเดิมสมมุติว่าผมวาดให้เป็นสโตรกแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็เลือกไว้แล้วก็ไปที่เอาไลน์ปุ๊บเอาไลน์เสร็จคุณก็ไปเพิ่มความหนาให้สโตรกแล้วก็มันตัดส่วนให้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาคลิกปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นใครเส้นมันละผมก็อาจจะไปทำแบบนี้มันก็เป็นลูกเล่นของมันนะครับผมนี่ตัวสุดท้ายเนี่ยง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันตรงข้ามกับตัวนี้minus font ใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็น minus back minus font คืออะไรบนตัดล่าง minus back ก็คือล่างตัดบนminus font ใช่ไหมครับ minus font บนตัดล่างปุ๊บ minus back ล่างตัดบนแค่นี้เลยครับอันนี้ผมลืมอธิบายไปนิดนึงนะไม่ว่าจะเป็น dy เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมีสโตรก2ชิ้นมาแบบนี้นะครับถ้าผมไปใช้ unite นะมันก็จะรวมใช่ไหมครับ minus font นะครับ intersect นะครับexclude ก็อย่างที่บอกนะครับคือไม่จำเป็นต้องรู้ทุกตัวก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย 3-5 ตัวที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะรู้เอาไว้ก็จะได้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานในรูปแบบต่างๆได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับผมอาจารย์ขุนพลจากขุนพลกราฟิกนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ